เจต้ามาทำอะไรครับ ได้ถือ เจต้ามาทำอะไรครับ ได้ถือ เจต้าถือ เดี๋ยวป้าให้ถือนะ ต้องรับสิบคนละครึ่งด้วยพี่มอนหยิบหวานอ่ะหวานเอาหวานที่เท่านี้เนาะ อ๋อ นี่ปลาหวานอ๋อนี่มัน เอาเป็นเอาแต่มันมีนั่นไม่อันนั้นมันก้างเอาให้กินปลาให้กินนี่ปลาเป็นอ่ะให้คน แม่เป็น อันนี้ไม่มีก้าง ไอ้ได้ถือเราได้ใช้ลูกมัน เดี๋ยวป้าถ่ายให้เดี๋ยวป้าถ่ายให้ เดี๋ยวป้าถ่ายให้ อยู่ได้ใช้ เจต้าเดินอย่างเดียว เดี๋ยวป้าถ่ายให้ เอามา ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่เขาทำงานอยู่ ชิมได้ไหมครับ โดดแล้วลูกไปหามาม่าก่อน อาหารมาเร็ว ได้ถือ ครับ เดี๋ยวป้าถือให้ เดินไปเลย ได้ถือ เดินมา เยอะแยะเลยนะครับก็ลองชิมแบบนี้นะไอ้เป็นปลาดาวเนี่ยลำเนี่ยกรอบชอบกินนะ บ้านน้ำเอง ไปดูนะ ก็มีนะคะไข่ก็ทำเอง ครับ กุ้ง โอ้มีหอยดองร้านนี้กุ้งแห้งจะอยู่ในชูดอบเลยนะครับ อันนี้คือเอาไว้คงสภาพสี เย็นเลยเนาะ อ๋อ อันนี้ต้องไว้ข้างตรงนี้ค่ะ สีถึงจะสวย ถ้าเอาไปข้างนอกสีจะซีด อืม ไม่ใช่ว่า อยู่ข้างในตู้เย็นแล้วไม่นั่นนะ แห้ง มันแห้งลง แต่ ใช่ สีมันได้ สีได้ พวกนี้คือสีธรรมชาติค่ะ ชิมนะครับ ชิมได้ค่ะ เนี่ย อันนี้คือสีธรรมชาติ อืม ถ้าเอาออกข้างนอกปุ๊บเนี่ยสีจะซีดเลย ถ้าใส่ถุงมันจะซีดเลย ใช่ค่ะ สีไม่สวยค่ะ เขาเรียกว่ากุ้งรังไข่คือเขาจะมีไข่ เขาจะมีไข่อยู่ที่ท้องเขา อืม นี่ค่ะ อันนี้คือไข่เขาตามเนี้ย เดี๋ยวกุ้งแห้งแล้วขอดูก่อนเปิดครับ มีของฝากแพ็คแล้วนะครับ กระเทียมโทน ขนมสาลาย นี่ปูชอบแบบนี้นี่กิโลละ150อ๋อนี่เป็นแบ่งหอย เขาแช่เย็นนี่ปลาทูมันนี่แบบแช่เย็นนี่ปลาทูมันปลาทูหอมนี่เหรอ80 150ปลาทูมันนี่200ที่ตัวใหญ่ อันนี้เก็บในความเย็นเลยเนาะสดยังคงความสดหอมนี่ครับอันนี้กิโลปลาทูหอมกิโลเลยนะมีน้ำผึ้งเดือน5หมึกหยองหมึกอบเนย
ถได้นะจ๊ะเขาเติมเหมือนเท่าไหร่ได้ทำไมได้300มา2 ครึ่งก็ได้ครึ่งก็ได้ เอาไปตักเนี่ยค่ะภาพนี้ปลาหมึกตัวใหญ่จังเลยมันตัวใหญ่จังเลยใช่นี่เป็นไงไม่เท่ากันนะ ได้ถอยมาหน่อยลูก ประมาณอ่ะประมาณ ปลามัน ตามมาดูปลา ครูแดงไปดูปลาหมึกต่ พ่ อ อเยอะเลยนะของแม่ไม่ต้องเอาแล้ว แม่ซื้อไปครึ่งโลแล้วนะ เดี๋ยวพ่อจะเอาอีก เออ ก็เขาจะเอา กินหมดแล้ว ไปดูอย่างอื่นนี่มันมีหลายแบบ นี่แหละอันนี้แบบหมึกไข่ข้าวหมึกไข่ หมึกไข่พ่อไม่ชอบ อ๋อค่ะ เขาชอบแบบข้างๆนี้ ดีวไหมอ่ะเขาไม่ค่อยชอบกินอะมันเหนียว กุ้งนี่ไง ซื้อไปแล้วกุ้งอ่ะเขากับปลาข้าวสารย่างซื้อไปแล้ว นี่ราคานี่ ร้านน้องนัดนะครับ